อันนี้คือรีวิวเพื่อให้เข้าใจข้อมูลสำคัญที่อยู่ในแฟนเพจนะครับอันนี้คือข้อมูลจริงประสบการณ์จริงตรงนี้ที่น่าสนใจคือข้อมูลส่วนหนึ่งประมวลผลโดยผมเป็นคนประมวลลงไปว่าเอาตัวเลขความหมายนี้และมีคนมารีวิวว่าเขาได้ประสบเหตุการณ์นี้จริงสำหรับตัวเลข3993นะครับอันนี้คือตัวเลขของชัยชนะการชนะมีเซนส์ดีในการตัดสินใจชอบเรื่องตื่นเต้นท้าทายมีความคล่องตัวสูงบางทีก็ตามอารมณ์คนนี้ไม่ทันเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนรวดเร็วเหมาะกับนักเสี่ยงโชคคนที่ต้องสอบแข่งขันหรือประเภทนักกีฬาก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูคอมเมนต์ว่าเขามีพลังชีวิตโดดเด่นในการแข่งขันมีการชนะแบบที่ผมกล่าวหรือเปล่าเรามาดูคอมเมนต์ดูอันนี้เขาบอกเลยออกตัวเลยไม่เคยซื้อหวยค่ะไม่ได้มีการเสี่ยงโชคแต่สอบวัดผลปริญญาเอกนะครับเขาก็สอบผ่านได้ผลน่าพอใจนะครับแล้วก็เป็นคนไม่กลัวเหนื่อยอันนี้ก็คนนี้น่าสนใจกว่าย้อนไปตอนนั้นมีเลขนี้ก็ชอบเอาชนะเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าตัวเขาชอบเอาชนะชอบแข่งขันนะครับก็ตรงกับนิสัยบางคนก็จะใช้เบอร์นี้เพื่อหวังโชคลาภในการถูกหวยถูกรางวัลก็มีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะครับไม่ใช่แค่ว่าใช้แล้วต้องถูกนะแต่เปอร์เซ็นต์คุณจะสูงขึ้นผมเจอเลยมากจะเจอแบบนี้มี3993นี่มีเสี่ยงโชคได้รางวัลไหมมีจับฉลากหรือมักได้รางวัลทุกครั้งเลยค่ะมันเป็นเลขแปลกส่งเสริมเรื่องโชคลาภนะครับแต่ที่เห็นแล้วเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับผมมองเป็นเรื่องสร้างสรรค์คือการที่เราได้ใช้ตัวเลขนี้ในการแข่งขันในการชิงชัยประกวดอะไรมันจะชนะทีนี้มาดูว่ามีคนได้จากนี้ไหมนะครับแต่มักได้งานที่สอบแข่งขันเยอะๆค่ะแต่ไม่ได้ถูกหวยนะคะอันนี้คอมเมนต์หนึ่งมีเรื่องของแฟนถูกหวยบ่อยค่ะมี93นะครับชนะทุกเรื่องจริงๆค่ะกระฉับกระเฉงถูกหวยด้วยเนาะคนนี้ใช้939ก่อนหวยออก7วันถูกหวยครั้งที่2ในรอบปีนะมาหวยแล้วจริงค่ะเคยสอบติดที่คนแข่งขันเยอะๆอันดับยังไม่พอน่าพอใจนักแต่ก็คือการสอบแข่งขันเนี่ยมักจะมีคนที่มีเลขนี้เข้าไปชนะนะครับได้รับคัดเลือกเข้าไปมันเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเสี่ยงโชคการแข่งขันได้รับรางวัลได้รับชัยชนะมีโชคในการเสี่ยงคล่องแคล่วว่องไวแต่ให้ระวังความใจร้อนก็ลองบาลานซ์เลือกให้เหมาะกับชีวิตแน่นอนหลายคนอยากชนะแต่ถ้าชนะแล้วคนรอบข้างไม่ชอบเราต้องเลือกระดับของพลังที่อ่อนโยนผสมด้วยนะครับอย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะพิสูจน์เรียนรู้ด้วยตัวเองไปพร้อมกันดีโคเดอร์